บ้านศิลปะ Little School จะชวนมาวาดรูปง่ายๆกันค่ะถ้าใครอยากให้วาดรูปอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวาดรูปใหม่ๆต่อไปค่ะช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ้านศิลปะ Little School
ลิปจบแล้วรู้สึกยังไงบ้างทำตามกันได้ไหมคอมเมนต์บอกคุณครูได้นะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ศิลปะมีประโยชน์และทำให้มีความสุข